สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ของเรานี่เองครับซึ่งมันมีปริศนาบางอย่างที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกลับมาทบทวนความเข้าใจกันใหม่ทั้งหมดเลยแล้วเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อนักวิทยุบนโลกเราแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มกันที่คำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับคือทำไมนักวิทยาศาสตร์ระดับหัวกะทิของโลกถึงพยากรณ์พฤติกรรมของดวงอาทิตย์ผิดพลาดไปได้มากขนาดนี้โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เราจะมาปูพื้นกันว่าไอ้เจ้าวัฏจักรสุริยะที่ 25 ที่เรากำลังอยู่เนี่ย มันมีความผิดปกติยังไง โอ้โหดูความแตกต่างตรงนี้สิครับคือมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะคำพยากรณ์ที่เป็นทางการจาก NOOA กับ NASA เนี่ยเขาบอกว่าวัฏจักรที่ 25 จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเงียบๆมีจุดดับสูงสุดแค่ 115 จุดแต่พอเอาเข้าจริงกลางปี 2023 เนี่ยเราเห็นกิจกรรมที่มันรุนแรงกว่านั้นเยอะมากครับเฉลี่ยแล้วมีจุดดับตั้ง160 จุดต่อวันคือมันมากกว่าที่คาดไว้เกือบเท่าตัวเลยนะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วมันพลาดกันขนาดนี้ได้ยังไงคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการพยากรณ์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆยากจริงๆเพราะว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันมีแค่ 24 วัฏจักรที่สังเกตการกันแบบเต็มๆเท่านั้นเองแล้วความเข้าใจเรื่องกลไกที่ขับเคลื่อนดวงอาทิตย์ที่เขาเรียกกันว่าไดนาโมสุริยะเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจมันทั้งหมดมันเลยทำให้โมเดลแบบเดิมๆที่เคยใช้เริ่มจะไม่แม่นยำซะแล้วล่ะครับ แล้วเรื่องที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่โมเดลทางการมันพลาดไป ดันมีโมเดลอื่นที่ใช้หลักฟิสิกส์เนี่ยทำนายได้แม่นกว่ามาก แล้วเรื่องนี้แหละครับที่จุดประกายให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันก็จะนำเราไปสู่ส่วนต่อไปนี่เองครับ ใช่เลยครับจากความผิดพลาดครั้งนั้นมันก็เลยนำมาสู่การถกเถียงครั้งใหญ่ในปัจจุบันนั่นก็คือการพยากรณ์วัฏจักรสุริยะครั้งที่ 26 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งต้องบอกว่าความเห็นนี่แตกต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีภาพอนาคตที่เป็นไปได้อยู่ 3 แบบสำหรับช่วงทศวรรษ 2030 ที่น่าทึ่งคือทั้งหมดเนี่ยมาจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือทั้งนั้นแต่ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันลิบลับเลยแบบแรกก็คือวัฏจักรจะรุนแรงกว่าเดิมอีกโอ้โหอันนี้นักวิทยุชอบแน่ครับเพราะจะได้ทำ DX หรือว่าติดต่อสื่อสารข้ามทวีปกันแบบมันไปเลยแบบที่ 2 คือมันจะอ่อนแอลงคล้ายๆกับช่วง 10 กว่าปีก่อนก็จะไปเน้นเล่นกันที่ย่านความถี่กลางๆและแบบสุดท้ายซึ่งน่ากังวลที่สุดคือสภาวะที่เรียกว่าต่ำสุดครั้งใหญ่คือย่านความถี่สูงอาจจะปิดตายไปเลยการทำ DX นี่จะกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายสุดๆไปเลยครับดูจากแผนภูมินี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยครับถึงความเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างแรงในหมู่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอนาคตของดวงอาทิตย์ในอีก10 ปีข้างหน้าคือมันมีตั้งแต่คาดการณ์ว่ากิจกรรมจะสูงปรี๊ดไปจนถึงขั้นที่ว่าจะต่ำมากๆซึ่งเป็นช่วงความแตกต่างที่โอ้โหกว้างแบบไม่น่าเชื่อจริงๆครับเอาละครับทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่าไอ้คำพยากรณ์ที่มันต่างกันสุดๆเนี่ยมันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงเราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันนิดนึงก่อนครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีผลกับชั้นบรรยากาศของโลกเรายังไงหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่นี่เลยครับสิ่งที่เรียกว่าบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ให้เราลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนมีกระจกเงาที่มองไม่เห็นบานใหญ่มากๆลอยอยู่เหนือหัวเรากระจกบานนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากรังสีของดวงอาทิตย์แล้วเจ้ากระจกนี้แหละครับที่ทำหน้าที่สะท้อนคลื่นวิทยุความถี่สูงให้เด้งกลับมาที่พื้นโลกทำให้เราคุยกันข้ามทวีปได้แล้วกระจกบานใหญ่เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวมันมีหลายชั้นแล้วแต่ละชั้นก็มีหน้าที่ของมันอย่างชั้นดีเนี่ยเหมือนเป็นยามเฝ้าประตูตอนกลางวันคอยดูดซับคลื่นความถี่ต่ำๆส่วนชั้น E ก็เหมาะกับการสื่อสารใกล้ๆในภูมิภาคเดียวกันแต่พระเอกของเราเลยก็คือชั้น F ครับนี่คือชั้นที่สำคัญที่สุดสำหรับการติดต่อระยะไกลหรือ DX แล้วความหนาแน่นของชั้น F นี่แหละครับที่มันจะเปลี่ยนไปตามกิจกรรมของดวงอาทิตย์แบบตรงๆเลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสภาพของกระจกบานนี้มันเป็นยังไงนักวิทยุเขาจะดูกันที่ตัวเลขสำคัญ2ตัวนี้ครับ SFI หรือดัชนีฟลักซ์สุริยะอันนี้มันคือการวัดสาเหตุหรือก็คือพลังงานที่ดวงอาทิตย์ส่งมาจำง่ายๆเลยครับยิ่งสูงยิ่งดีส่วนอีกตัวคือ K Index อันนี้วัดผลกระทบคือความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กโลกอันนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีการเข้าใจเหตุกับผลตรงนี้สำคัญมากๆเลยครับทีนี้มาดูหนึ่งในเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบแบบฉับพลันที่สุดกันบ้างนั่นก็คือเปลวสุริยะครับมันคือการระเบิดของรังสี X มหาศาลที่เดินทางมาถึงโลกด้วยความเร็วแสง8 นาทีถึงเลยครับแล้วพอมันมาถึงปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าคลื่นวิทยุมืดดับหรือ breakout ทันทีเลยในซีกโลกที่เป็นกลางวันอยู่นะครับ
ความรุนแรงของเปลวสุริยะตั้งแต่คลาส M ไปจนถึงคลาส X เนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับความรุนแรงของภาวะคลื่นวิทยุมืดดับบนโลกเรา มีตั้งแต่ระดับแค่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงระดับที่รุนแรงที่สุดซึ่งอาจจะทำให้การสื่อสารทั้งหมดหายไปเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ครับ โอเคครับพอเราเข้าใจหลักการทางฟิสิกส์กันแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันในภาคปฏิบัติบ้าง ว่านักวิทยุเขาปรับกลยุทธ์หรือปรับวิธีการเล่นของเขาตามวัฏจักรของดวงอาทิตย์กันยังไง สไลด์นี้สรุปได้ดีมากๆเลยครับเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ เราจะเห็นความสัมพันธ์ที่มันตรงกันข้ามกันอย่างชัดเจน คือช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมเยอะๆหรือโซลาร์แม็กซิมัมเนี่ยจะดีมากๆสำหรับย่านความถี่สูงๆทำให้เราติดต่อได้ทั่วโลกเลยแต่ในทางกลับกันช่วงที่ดวงอาทิตย์เงียบๆหรือโซลาร์มินิมัมกลับกลายเป็นยุคทองของย่านความถี่ต่ำๆครับเพราะว่าสัญญาณรบกวนมันจะน้อยลงไปเยอะมากเพราะฉะนั้นช่วงที่ดวงอาทิตย์มีกิจกรรมสูงสุดเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆครับมันทำให้ย่านความถี่สูงๆที่เขาเรียกว่าย่านความถี่มหัศจรรย์เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วมันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวสร้างความเท่าเทียมเลยนะครับคือมันเปิดโอกาสให้นักวิทยุทุกคนไม่ว่าจะมีอุปกรณ์เล็กหรือใหญ่ก็สามารถสัมผัสกับความตื่นเต้นของการได้คุยกับคนจากทั่วทุกมุมโลกได้ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยก็คือมันไม่มีคำว่าสภาพอวกาศที่ดีหรือไม่ดีแบบตายตัวครับสภาพที่มันดีมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นย่านความถี่สูงอาจจะเป็นสภาพที่ไม่ดีเลยสำหรับคนที่ชอบย่านความถี่ต่ำทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราล้วนๆเลยครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันมีวิวัฒนาการและเกิดการร่วมมือกันยังไงในยุคปัจจุบันคำพูดนี้ทรงพลังมากๆเลยนะครับการกระจายตัวของสถานีวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกได้สร้างเครือข่ายเซ็นเซอร์ขนาดเท่าดาวเคราะห์ขึ้นโดยพฤตินัยคือมันเปลี่ยนมุมมองต่องานอดิเรกนี้ไปเลยครับสถานีวิทยุสมัครเล่นแต่ละแห่งที่กระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลกพอเอามารวมกันมันก็ไม่ต่างอะไรกับเครือข่ายเซ็นเซอร์ขนาดยักษ์ที่คอยเฝ้าสังเกตการชั้นบรรยากาศของโลกเราอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับนี่แหละครับคือวงจรความร่วมมือแบบ2 ทางในยุคใหม่มันเริ่มจาก 1. นักวิทยาศาสตร์ให้คำพยากรณ์ออกมา 2. นักวิทยุก็ใช้งานสถานีของตัวเองไปตามปกติ 3. เครือข่ายอัตโนมัติก็จะคอยเก็บข้อมูลการแพร่กระจายคลื่นจากสัญญาณเหล่านั้น 4. องค์กรอย่าง Ham SCI ก็จะเอาข้อมูลนี้กลับไปให้นักวิทยาศาสตร์และสุดท้าย 5. ข้อมูลจริงจากภาคสนามนี่แหละครับที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ปรับปรุงโมเดลการพยากรณ์ให้แม่นยำขึ้นไปอีกในอนาคตเป็นวงจรที่น่าทึ่งมากๆครับนี่คือข้อสรุปที่ทรงพลังที่สุดเลยครับทุกวันนี้นักวิทยุสมัครเล่นไม่ใช่แค่ผู้รับข้อมูลอีกต่อไปแล้วแต่เราทุกคนคือผู้มีส่วนร่วมในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับทุกๆการส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการส่งรหัสมอร์สหรือโหมดดิจิตอลมันสามารถกลายเป็นข้อมูลชิ้นสำคัญที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ไขปริศนาของดวงอาทิตย์ได้ครับและผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดคำถามนี้ครับซึ่งมันเชื่อมโยงการกระทำของเราแต่ละคนกลับไปสู่ความท้าทายทางวิทยาศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นการติดต่อทางวิดีโอครั้งต่อไปมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่การทักทายแต่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจและพยากรณ์พายุสุริยะครั้งต่อไปได้ก็เป็นได้นะครับ